ปิดคลิปก็เจอความวุ่นวายของกทมนะครับออกจากคอนโดมาเมื่อกี้นี้โอ้โหจิตจัดเลยฮะเป็นวันอาทิตย์ที่โคตรติดวันนี้นะทริปผมกับรุ่นพี่จะพากันไปกินอะไรแถวเขาใหญ่ซะหน่อยช่วงนี้เบื่อๆไงไม่รู้เกี่ยวเสามันทำให้เรดาร์มันกว้างขึ้นจำได้อ๋อไอ้เส้นข้างหน้าเรามันมาได้สองทางพี่มันมาทางนี้ก็ได้แล้วก็ตรงไปก็ได้โอ้เท่นะเท่นะก็ใหญ่ไปหน่อยใช่พี่เครื่อง2,500 ล็อกเก็ต3อะไรอ่ะอ๋อโอ้คนเยอะจัดเลยผมว่าน่าเส้นสระบุรีน่าจะติดหนักมากเลยตอนนี้น่าจะหนักอ่ะคือเส้นนี้มันต้องรถมันก็ต้องดีในระดับหนึ่งอะอีโก้คาร์ขึ้นเนินนี้ชิบหายนะได้แต่มันต้องมีระยะส่งพี่ลองละไอ้พวกกระบะ 2.0 น่ะเรียบร้อยรถจีนก็เยอะจริงแม่งลามไม่ถึงมอไซค์แล้ว
จอดไกลๆได้นู่นพี่ตรงไปเลี้ยวขวาตรงไปเลี้ยวขวาขวาขึ้นเนินนั่นเลย เจอได้ป่ะโอ้ยเย็นชิบหายหนาวชิบหายเลยพี่แต่ข้างล่างมันก็น่าจะโอเคนะไม่ได้ถ่ายก็ได้มาหลักไปไม่เอาหาสารไปจะขายได้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วโกโปรมันได้ลายเส้นรถแข่งมันเลยรวยใช่ไหมใช่ไปถึงไหนแล้วโกโปรมันเลิกแล้วยังได้เลยมันขายลายเส้นพี่มันขายลายเส้นแอคชั่นฮะพี่ตัวเม่นโอ้ยตัวใหญ่ว่ะเม่นตัวเบิ่มเลย
ไลท์ถ้าเราเลือกใช้ให้มันถูกต้องมันก็จะดีถ้าเราเลือกสปอร์ตไลท์เปิดผิดที่นะเฮี้ยเลย โอ้โหไม่มีสปอร์ตไลท์นี้ไปแบบขี่ลำบากเลยนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งครับอยู่บนเขาใหญ่อากาศโคตรดีแต่ถ้าใครจะมาเวลานี้นะอย่างน้อยก็ต้องมีเพื่อนนะครับถ้าคนไม่เคยมานะแล้วก็ไฟต้องสว่างจริงเพราะว่าในตัวเขาใหญ่เองนะโค้งค่อนข้างที่จะพับเยอะพอสมควรถ้าสปอตไลท์ที่มองลายโค้งไม่เห็นนะอันตรายไฟหน้าเดิมๆนะผมว่าอาจจะไม่พอด้วยซ้ำขี่แบบน่าจะประมาณ40ตอนนี้ผมใช้สปอตไลท์ช่วยถ้าไม่มีสปอตไลท์นี่ไปไม่ถูกเลยแต่อย่างหนึ่งฮะทริคดีๆถ้าสำหรับใครที่มาแล้วไม่ค่อยคุ้นเรื่องอันนี้ฮะเรื่องโค้งอาจจะต้องให้เปิด Google Map เอาอีกส่วนหนึ่งนะต้องระวังด้วยนะฮะเรื่องเวลานี้ต้องระวังขี้ช้างด้วยต้องคอยระวังซ้ายขวาให้มีแต่ขี้ช้างเต็มเลยตอนนี้วันนี้ผมมากินไข่เจียวฮะจะลงฝั่งกบินบุรีพอละแค่นี้ดูไฟหน้าอันนี้คือสปอตไลท์ที่โคตรสว่างเดี๋ยวลงจากเขาใหญ่ฮะเดี๋ยวไปเติมน้ำมันเริ่มหมดละพังก็เป็นอีกข้อหนึ่งครับเวลามาเขาในช่วงเวลามืดไปแล้วนะหลักๆเลยจะมีเจ้าหน้าที่วิ่งตลอดในเวลาแล้วก็ถ้ารถมันพังจริงๆนะจะมีตู้emergency call นะเราเหมือนเรารถพังรถตำรวจนะเราจะมีที่กดหรือถ้ารถตะพร้อมจริงๆครับในช่วงเวลานี้ในอย่างนี้ไฟหน้าต้องสำคัญมากเนี่ยดูรถผมถ้าไม่มีสปอตไลท์นี่เหี้ยเลยนะ เนี่ยฮะอย่างให้เห็นว่าสปอตไลท์มันมีความจำเป็นมากอะแต่แค่ว่าเราต้องเปิดให้ถูกทีในเขาใหญ่ในกลางวันนี่ก็เปิดชิบหายไปวันเลยนะสบายๆชิวๆครับกลางคืนปกติผมเป็นคนเดินทางสายกลางคืนอยู่แล้วฮะไปเรื่อยๆชิวๆแต่เขาใหญ่นะฮะช่วงเวลานี้ก็คือออกได้ครับแต่เข้าไม่ได้ประตูเขาใหญ่เขาจะปิดวันที่ประมาณ6 โมงเย็นประมาณ18 นาฬิกาแต่ถ้าออกนะออกได้แต่ถ้าเข้านี่เข้าไม่ได้นะปิดประตูไม่ให้เข้าแต่ผมมาเมื่อกี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมากเยอะโคตรเยอะเลยเนี่ยตรงที่ขวามือ
กลางคืนก็จะมีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะส่องสัตว์ใครที่มีลูกอยู่แล้วแนะนำให้มาดูนะที่เห็นตัวเม่นตัวเริ่มผมไม่ได้เจอตัวเม่นนี้มาร่วม 2-3 ปีนะเม่นนะถ้าไปส่องสัตว์นะยังไงก็เจอครับกลางคืนปาจีนนี่รู้สึกว่าอุ่นขึ้นเลยนะตรงเมื่อกี้ตรงผาตอมใจหนาวเจอพายุหนักด้วย